สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกับผมนายฟีซอนกับเครื่องชาร์จแบตเตอรี่รถยนต์นะครับอันนี้เป็นเครื่องสำรองไฟที่ใช้กันในบ้านใช้กับคอมพิวเตอร์ทั่วไปนั่นแหละแล้วผมก็เอามาดัดแปลงเป็นเครื่องชาร์จแบตเตอรี่รถยนต์ให้กับเจ้าคันนี้ผมเคยโดนขนส่งปรับ 10,000 บาทเพราะทำแบตรถตู้คันนี้หมดนะครับเอาเป็นว่าไปดูคลิปแล้วกันนะกดมุมขวาบนนี่ผมก็จะคีบขั้วนี่บวกผมก็จะทำสีแดงไว้นะครับลบผมทำเป็นสีดำนะครับแล้วก็ทำให้ชัดเจนนะครับทำที่ขั้วอันนี้เป็นสีแดงเดี๋ยวผมจะมาผ่าข้างในกันให้ดูนะรอชมท้ายคลิปเลยอันนี้ถ้าจะชาร์จไฟผมก็จะเสียบปลั๊กอันนี้คือสถานะกำลังชาร์จนะครับถ้าเราปิดมันจะเห็นเป็นตัวเลขลางๆนะครับเดี๋ยวผมจะไปดึงปลั๊กออกนะครับหน้าจอมันดับไปนะครับเพราะว่ามันไม่ชาร์จแล้วต่อให้เราไม่เปิดเครื่องมันก็ชาร์จนะครับเราไม่จำเป็นต้องมากดเปิดปิดเลยนะครับแต่ถ้าเราไม่เสียบปลั๊กแบบนี้แล้วเรามาเปิดเครื่องสำรองไฟให้เป็นจอสีฟ้าเนี่ย0 โวลต์เห็นไหมแล้วไฟที่มาจากแบตเตอรี่แปลงเป็น AC ได้220 โวลต์ถ้าเราเปิดแช่ไว้อย่างเงี้ยจอสีฟ้านี่แหละมันกินไฟก็ปิดไว้ซะถ้าถามว่าชาร์จทิ้งเอาไว้ได้ไหมนะครับผมไม่ขอตอบแบบ 100% แล้วกันนะอันนี้เป็นแค่การทดลองของผมนะถ้ามันแบบมีผิดพลาดเกิดไฟไหม้อะไรขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นของผมนะผมไม่แนะนำให้ทำนะมันเป็นการดัดแปลงมันไม่มีอะไรบอกว่ามันปลอดภัยมีวิศวกรรับรองนะครับอันนี้เป็นแค่การทำแบบของผมเองนะผม DIY เอาเองนะแต่ผมเนี่ยชาร์จทิ้งเอาไว้แบบนี้เนี่ย1 เดือนนะแล้วก็เสียบปลั๊กชาร์จ1 เดือนนะครับก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรแต่เครื่องมันก็อุ่นๆอยู่ตลอดเวลานะไอ้เจ้าเครื่องชาร์จเนี่ยถามว่าทำไมผมต้องทำแบบนั้นนะครับเพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ยเวลาเราทิ้งไว้เนี่ยมันมีการสูญเสียพลังงานนะครับใช่ว่าเราชาร์จเต็ม 100% แล้วทิ้งเอาไว้1 เดือนแล้วมาเปิดดูอีกทีนึงเป็น100นะครับเพราะว่าแบตเตอรี่มันมีการสูญเสียพลังงานนะครับถ้าเราไม่ได้ใช้งานมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะครับซึ่งในรถไฟฟ้าก็จะเป็นกันก็เหมือนกับแบตแบบนี้แหละตะกั่วกดก็เป็นเหมือนกันนะครับแต่การชาร์จของเจ้าเครื่องนี้เนี่ยมันไม่ได้รุนแรงแบบ5 แอมป์10 แอมป์15 แอมป์มันคงไม่ขนาดนั้นนะผมว่าเพราะว่ามันชาร์จแค่เอื่อยๆพอประมาณเพราะว่าแบตลูกเดิมที่อยู่ในแบตเตอรี่ของเครื่องสำรองไฟเนี่ยมันก็แบตลูกเล็กนิดเดียวเองนะถ้าไปทำระบบให้มันชาร์จเยอะแอมเยอะเนี่ยก็จะทำให้แบตเตอรี่ลูกนั้นเนี่ยเสื่อมเร็วนะครับก็ผมคิดว่าน่าจะชาร์จไฟได้ค่อนข้างต่ำนะครับชาร์จไฟได้แรงดันที่ต่ำนะอันนี้เป็นแค่ข้อสันนิษฐานของผมนะผมไม่มีอะไรมารับรองว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงผมไม่มีเครื่องมือวัดนะโอเคเดี๋ยวผมผ่าให้ดูกันโอเคครับเดี๋ยวผมจะมารื้อให้ดูกันโอเคครับผมก็รื้อออกมาให้ดูแล้วนะครับตรงบริเวณตรงนี้เนี่ยเป็นที่ใส่แบตเตอรี่อันเก่านะเป็นลูกเล็กมากพอๆกับของรถมอเตอร์ไซค์เลยนะอันนี้เป็นขั้วที่เอาไว้ชาร์จแบตเตอรี่ของเก่านะครับสีแดงกับสีดำเห็นไหมนี่ผมก็พ่วงออกมาเลยนะครับนี่เอาสายลำโพงพ่วงออกมาเลยนะครับแล้วก็พันเทปดำไว้เพื่อกันไม่ให้ขั้วมันแตกกันนะถ้าพันไม่เรียบร้อยเนี่ยไอ้ทองแดงมาแตะกันไอ้ไฟจากแบตเตอรี่เนี่ยมาชนกันมาอากันก็ไฟไหม้อยู่ในนี้นั่นแหละก็เป็นเพลิงไหม้ได้นะครับแล้วก็ก่อนที่จะออกไปจากตัวเครื่องสำรองไฟผมก็ผูกเป็นปมเอาไว้อย่างนี้นะครับสมมุติเวลามีการกระชากมีการดึงขึ้นมาเนี่ยไอ้ปมเนี้ยจะได้รับภาระไปก่อนนะครับตรงนี้เนี่ยเดิมมันเป็นรูของอะไรอะที่มันเอาไว้เสียบสายโทรศัพท์บ้านอ่ะมันมีอยู่ผมก็ขันน็อตตรงนี้ออกแล้วก็ลอดสายไฟออกมานะครับสายไฟที่ผมใช้มันเส้นเล็กนะเพราะว่ามันก็ชาร์จไม่ได้ขนาดนั้นนะแค่เนี้ย
ถ้าท่านผู้ชมคิดจะทำใช้เองเนี่ยก็แล้วแต่เลยนะครับเพราะว่าผมไม่มีการรับประกันใดๆทั้งสิ้นมีคนทำเยอะแยะมากมายนะครับแต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะแต่ถ้าเกิดมีปัญหาขึ้นมาแล้วก็มาอ้างผมเนี่ยไม่ได้นะผมบอกไว้ก่อนเลยนะอ้อลืมบอกครับลืมบอกตรงนี้เนี่ยนี่เห็นไหมวงกลมนี้เนี่ยมันเป็นตุ่มกลมๆอ่ะมันเกี่ยวกับเรื่องของเสียงอ่ะเวลาสมมุติไฟจากการไฟฟ้าไม่มานะครับและแบตเตอรี่ทำงานจ่ายไฟออกไปยังคอมพิวเตอร์เนี่ยไอตัวนี้มันจะร้องตี๊ดตลอดเวลาเลยนะครับผมก็เอาครีมเนี่ยจับแล้วก็ดึงมันออกมาเลยนะครับเพราะว่ามันเสียงมันน่ารำคาญเราไม่ได้มาสำรองไฟอยู่แล้วนะครับก็เลยดึงออกไปเลยนะครับกันมันร้องถ้าใครจะไม่ดึงออกก็ได้นะแต่มันน่ารำคาญไงโอเคตอนนี้ผมยังไม่ได้เสียบปลั๊กนะก็คือเครื่องเปิดไม่ติดนะครับจะลองเสียบปลั๊กดูแบตเตอรี่ไม่ได้พ่วงนะไม่มีการทำงานใดๆนะครับไม่มีนะครับก็คือถ้าเราไม่เสียบแบตเตอรี่เนี่ยเครื่องไม่เดินนะครับทำอะไรไม่ได้เลยโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าหากชอบหรือเป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับบ๊ายบาย